านนี้ต้องมีคนคุมคุณแม่โบเมลดามาเองหลังโรมบอกรักผ่านเสียงเพลงกลิ่นความรักโชยฟุ้งเรียกว่าความโสดคงอยู่กับเธอไม่นานอย่างแน่นอนสำหรับนางเอกสาวโบเมลดาที่หลังจากประกาศเลิกรากับมิกทองระยะก็ดูเหมือนว่าจะมีข่าวหนุ่มๆรุมจีบจ้าละวันซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าไม่มียังไม่เปิดหัวใจรับใครเข้ามาแต่ล่าสุดก็มีประเด็นหนึ่งหลุดออกมาจากทางโลกโซเชียลว่าโรมอาสยามนักร้องหนุ่มหน้าคมได้ละเลงถ้อยคำฝากรักถึงสาวชื่อเมลดาเอาไว้ในเพลงอุ๊ยมันเหมือนจะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าซึ่งณจุดนี้สาวโบเองก็ได้สดับรับฟังเพลงคร่ำควรวญละเมอรักไปเรียบร้อยแล้วหลังโรมปล่อยเพลงเมลดาออกมาโดยโพสต์ทางอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งแฟนๆของเจ้าตัวและแฟนคลับของสาวโบก็แห่กันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากแถมโบเองก็ฝากข้อความเอาไว้เพื่อส่งกำลังใจให้หนุ่มโรมไปอีกเรียกว่าหนุ่มคนนี้อาจเข้าตาสาวโบแล้วก็เป็นได้แต่นอกจากแฟนๆที่ติดตามผลงานเพลงของหนุ่มโรมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนสำคัญที่เข้ามาละเลียดฟังนั่นคือคุณแม่ของสาวโบซึ่งก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่าเพลงติดหูเพลงเนื้อหาดีมากฟังแล้วแอบเศร้าขอให้เพลงนี้ดังๆขอบคุณนะลูกซึ่งโรมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคุณแม่ว่าขอบคุณครับพร้อมอีโมจิคอนตกใจและอีโมจิคอนนางฟ้า